นี่แหละเชื้อสายกวนอูเนี่ยสู้ออดกิจแห่งเสเกียงมิได้ก็ควบม้าหนีออดกิจก็ค้อนเหล็กตีมาแต่ไม่ถูกกวนหินค้อนเหล็กน่ะพลาดจากร่างของกวนหินก็ไปถูกหลังม้าของกวนหินเข้าให้ม้าก็ล้มลงกวนหินพลัดตกลงไปในหนองน้ำเลยออดกิจก็ร้องสั่งให้ฐานลงจับตัวกวนหินน่ะตกใจแต่แลขึ้นไปข้างบนได้ยินเสียงฐานแตกตื่นกันอื้ออึงแล้วก็เห็นออดกิจซึ่งอยู่บนหลังม้าดีๆแหละแต่กระเด็นตกจากหลังม้าไปอย่างนั้นกวนหินก็ชักดาบออกจากฟันออดกิจตกลงมาในน้ำเหมือนกันน่ะอยู่บนหลังม้าเนี่ยกระเด็นตกลงมาอย่างนั้นเองกวนหินชักดาบออกจากฟันออดกิจก็ลุยน้ำหนีไปกวนหินก็ขึ้นบกได้แล้วก็ชิงเอาม้าของออดกิจนั่นแหละมาขี่เพราะม้าของตัวถูกตีด้วยค้อนเหล็กหลังหักไปซะแล้วก็เอาม้าออดกิจนี่มาขี่แล้วแลไปเห็นทหารผู้ใหญ่คนหนึ่งไล่ฟันทหารของออดกิจอยู่กวนหินก็จึงคิดว่านี่ผู้ใดใครกันเนี่ยมาช่วยชีวิตเราครั้งนี้มีคุณต่อเราเป็นยิ่งนักเราจะต้องดูหน้าให้รู้จักไว้เมื่อสำเร็จราชการแล้วจะได้แทนคุณเขากวนหินก็ควบม้าตามมาจึงเห็นทหารผู้ใหญ่คนนั้นคือกวนหยุนฉางอูเห็นรูปกวนอูหน้าแดงคิ้วขาวห่มเสื้อเขียวใส่เกราะทองขี่ม้าเซ็กเทาด้วยขี่เจ้าเซ็กเทาตัวที่ตายพร้อมกันนั่นแหละมือขวาถือเงามือซ้ายลูบหนวดลอยอยู่กลางอากาศกวนหินเห็นเช่นนั้นก็มีความยินดีคำนับลงกับหลังม้าอสุรกายกวนอูนั้นก็ชี้มือไปข้างทิศตะวันออกแล้วก็ร้องว่าเจ้าจงเร่งออกไปทางนี้เถิดบิดาจะพาไปส่งให้ถึงค่ายแล้วรูปอสุรกายกวนอูนั้นก็หายไปกวนหินก็รีบควบม้าออกมาตามทางที่กวนอูผู้บิดาชี้บอกนั่นแหละคือขี่ม้าไปทางทิศตะวันออกเป็นอันว่ากวนหินรอดตายได้ด้วยอสุรกายกวนอูผู้พ่อมาช่วยไว้ชะนี้นะครับกวนหินก็ควบม้าของเจ้าออดกิจนั่นแหละไปทางทิศที่พ่อชี้ให้ไปก็ไปพบเปียวเปาคุมทหารมาตามมาคอยอยู่ที่นั่นเปียวเปาเนี่ยก็ถามกวนหินนะว่าท่านพบบิดาหรือไม่กวนหินก็แปลกใจสิก็ตัวเองรบอยู่ในนู้นและพ่อมาช่วยแต่เตียวเปามาคอยอยู่ทางเนี้ยกลับมาถามตัวเองเนี่ยว่าท่านพบบิดาหรือไม่กวนหินก็ถามว่าเหตุใดท่านจึงรู้เตียวเปาก็ตอบว่าเมื่อตอนที่เราหนีออกจากที่ร้อมมานั้นทหารเมืองเสเกียงน่ะติดตามเรามาเป็นอันมากบิดาท่านมาช่วยให้ฐานเมืองเสเกียงถอยไปแล้วสั่งให้ข้าพเจ้ามาคอยรับท่านอยู่ทางนี้กวนหินได้ฟังเช่นนั้นก็ยินดีนักก็เล่าเนื้อความทั้งปวงของตนก็บิดาตนเลยไปช่วยตัวให้รอดพ้นจากเจ้าคอนใหญ่ของออดกิจมาได้เนี่ยรอดตายมาได้ประการใดอย่างไรเมื่อคืนนี้กวนหินก็เล่าความให้เตียวเปาฟังล่ะแล้วก็พากันกลับมายังค่ายก็มาปรึกษากันว่าเราจะคิดอ่านทำการประการใดอย่างไรทหารเมืองเสเกียงจึงจะถอยกลับไปมาใต้ก็จึงว่าทหารเสเกียงมีกำลังมากนักเราจะชัยชนะโดยลำพังตัวเรานั้นขัดสน
ขอให้ท่านรีบไปบอกมหาอุปราชให้ยกกองทัพมาช่วยส่วนตัวข้าพเจ้าจะคุมทหารอยู่รักษาค่ายอยู่ทางนี้นี่มาใต้กล่าวแนะเช่นนี้ถ้าจะว่ากันเพียงเท่านี้ก็ดูจะไม่มีกระไรแต่มันจะไปสมเหตุสมผลของโจจิ๋งสิคือคงเบ้งต้องถอยไปรอมาใต้แนะนำให้กวนหินเตียวเปาไปแจ้งแกมหาอุปราชละกวนหินเตียวเปาก็เห็นด้วยก็รีบขึ้นมากลับมาทีเดียวก็ร้อนแรมมาจนถึงเขากีสารถึงค่ายคงเบ้งก็เข้าไปหาคงเบ้งก็บอกเนื้อความทั้งปวงให้ฟังทุกประการละทหารเมืองเสเกียงเข้มแข็งมั่นคงยิ่งนักเนี่ยแล้วก็มีกำลังทัพมากมายมหาศาลกว่า20,000,000น่ะคงเบ้งได้แจ้งดังนั้นก็จึงให้จูล่งอุยเอียนคุมฐานเป็นกองหน้ายกไปก่อนแล้วตนเองก็จัดทหาร30,000พากวนหินเตียวเปาเกียงอุยนี่ยอดทหารเสือผู้มีฝีมือและมีสติปัญญาที่ได้ใหม่มาคงเม่งก็จัดให้กวนหินเตียวเปาเกียงอุยเตียวเอ็กยกตามไปภายหลังนี่เป็นอันว่าก็ต้องเคลื่อนกระบวนทัพถอยจากยุทธภูมิเขากีสารไปเดินทัพไปจนถึงค่ายม้าใต้นี่เขากล่าวในแป๊บเดียวนิดเดียวแต่ความจริงนี่ต้องรอนแรมกันเป็นเดือนนะเอาไปจนถึงค่ายม้าใต้คงเบ้งก็กระทำเหมือนเช่นเคยทุกครั้งทุกคราวแหละคือต้องดูภูมิประเทศต่างๆนานาประการกันก่อนคงเบ้งก็ขึ้นไปบนยอดเขาแลลงไปดูกระบวนทัพเมืองเสเกียงเห็นเอาเกวียนเหล็กมาล้อมกันเข้าเป็นค่ายไว้อย่างนั้นแล้วก็เกณฑ์ทหารพิทักษ์รักษามั่นคงเข้มขันเป็นนักหนาก็จึงคิดว่าทหารกองทัพเมืองเสเกียงตั้งกระบวนทัพแต่เพียงนี้เห็นทีจะไม่กระไรพอจะทำการเอาชัยชนะได้นี่คงเบ่งพิจารณาแล้วก็กลับมายังค่ายเรียกมาใต้เตียวเอ็กมากระซิบสั่งเป็นความลับให้ยกฐานไปตั้งซุ่มอยู่หลังเขาแล้วเกณฑ์ฐานให้ขุดคูไว้หน้าค่ายนี่เกวียนเหล็กมันก็ต้องดักด้วยคูนี่หกหลงสั่งให้ขุดคูไว้หน้าค่ายให้ตีแตะปิดปากคูไว้และบนแตะนั่นน่ะก็เอาฟางเอาดินมาเกลี่ยทำกลลวงเข้าไว้และคงเบ่งก็เรียกเกียงอุยมาทีเดียวแต่ไม่ใช่เรียกมาสั่งเรียกเกียงอุยมาถามว่าท่านจะทำกลอุบายสิ่งใดที่จะรบเอาชัยชนะทหารเมืองเสเกียงได้บ้างเกียงอุยได้ฟังดังนั้นน่ะก็รู้ในความคิดของคงเบ้งก็จึงตอบว่าทหารเหล่านี้มีฝีมือและมีกำลังมากก็จริงแต่สติปัญญาน้อยหารู้ในกลสงครามไม่แม้เรารวมโดยความคิดแล้วก็จะได้ชัยชนะเป็นมั่นคงเกียงอุยตอบเพียงเท่านี้ลวงเอาโดยความคิดเท่านั้นไม่ใช่อธิบายชี้แจงแสดงเหตุจนจบสิ้นทุกประการหรอกหกหลงคงเบ้งฟังเกียงอุยกล่าวเท่านั้นก็รู้ได้ว่าเกียงอุยเนี่ยรู้การนี้ตลอดแล้วก็จึงหัวเราะแล้วก็พูดว่าการทั้งนี้เราจำจะต้องเร่งทำให้สำเร็จในฤดูหนาวน้ำค้างลงชะเนี้ยจึงจะได้คงเบ้งกล่าวดังนี้แล้วก็ให้กวนหินคุมหารออกไปซุ่มอยู่นอกค่ายข้างทิศเหนือให้เตียวเปาคุมหารออกไปซุ่มอยู่นอกค่ายข้างทิศใต้ส่วนในค่ายให้ปักธงเทียวไว้เป็นอันมากขณะเมื่อคงเบ้งทำการนั้นน่ะเป็นเทศกาลเดือนยี่น้ำค้างลงแลไม่เห็นดินแผ่นดินนั้นเหมือนที่นาเกลือคือว่าน้ำค้างลงเนี่ยแ
ข็งตัวจับขาวโพลนประดุจดังนาเกลือความดำเนินต่อไปว่าครั้นเวลาใกล้รุ่งคงเบ้งก็จึงให้เกียงอุยคุมฐานยกออกจากค่ายตรงไปยังกองทัพเมืองเสเกียงฝ่ายออดกิจเห็นดังนั้นก็คุมเกวียนเหล็กออกมารบทีเดียวนี่เหมือนกับเอารถเกราะออกมารบกับทหารราบทหารเร็วธรรมดาเกียงอุยก็ทำแพ้ควบม้าหนีออดกิจก็รำพองในความสามารถอาวุธวิเศษของตนคือเกวียนเหล็กเนี่ยก็ให้ทหารเกวียนเหล็กไล่ตามไปใกล้หน้าค่ายของเบ้งเกียงอุยก็หนีไปทางหลังค่ายทหารที่ไล่ไปนั้นไปได้ยินเสียงกระจับปีมาล่ออึงอยู่ภายในค่ายแล้วก็เห็นค่ายเนี่ยปักธงเทียวไว้เป็นอันมากกลัวคงเบ้งจะทำโกลก็ชวนกันกลับมาบอกแกออดกิจได้ฟังแล้วก็คิดสงสัยเหมือนกันแง่ตันเพื่อนร่วมคิดกันแง่ตันนี่เป็นฝ่ายบู๊ก็ว่าแกออดกิจว่าอันการสงครามเนี่ยถ้าทหารมากเขาก็จะลวงเอาชัยชนะข้าศึกว่าเป็นทหารน้อยคือทำเงียบสงบไว้ดุจว่ามีทหารน้อยนี่ตำรับพิชัยสงครามคือตามตำราท่านว่าอย่างนี้นี่ถ้ามีทหารมากก็จะลวงเอาโดยจะกระทำว่ามีทหารน้อยลวงให้ข้าศึกตายใจแต่ถ้ามีทหารน้อยเห็นจะทำการเอาชัยชนะไม่ได้ก็จะทำสง่าไว้ดุจมีทหารมากหวังให้ข้าศึกครามมิให้ยกเข้าหักโหมทำอันตรายได้นี่แง่ตันเขาว่าอย่างนี้ทีเดียวความจริงแง่ตันนี่เขาเป็นขุนนางฝ่ายบู๊นะเขาชำนาญตำราพิชัยสงครามละยกตำราพิชัยสงครามมาว่าชนี้แล้วก็จึงพูดว่าซึ่งหกหลงขงเบ้งอุปราชเมืองเสฉวนทำอาการดังนี้ชะรอยว่าฐานในค่ายนั้นน่ะมีน้อยจึงทำลวงเราทำสง่าไว้ให้เราเกรงกลัวจำเราจะหักเอาค่ายของเบ้งให้ได้จึงจะชอบนี่แง่ตันว่าอย่างนี้เลยตำรามว่าไว้อย่างนี้นี่ออดกิจเด็กฝันนั้นก็พากันยกฐานเดินพาเข้าไปในค่ายของเบ้งออดกิจเห็นของเบ้งถือกระจับปีขึ้นเกวียนน้อยพาฐานประมาณ10 คนหนีออกทางหลังค่ายเอาเป็นอย่างนั้นแทนที่จะถืออาวุธกระบี่ทวนเปล่าถือกระจับปีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งหนีไปทางหลังค่ายออดกิจก็ยกฐานไล่ตามไปถึงซอกเขาหลังค่ายขงเบ้งก็ชักเกวียนเข้าไปในป่าอันรกชัดแง่ตันก็จึงว่าแกออดกิจว่าซึ่งขงเบ้งทำชะนี้เห็นจะเป็นกลแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ตามเถอะเราก็ไม่กลัวจะทำกลอุบายประการใดอย่างไรก็หาหวาดหวั่นไม่จะต้องเอาชัยชนะขงเบ้งให้จงได้นี่แง่ตันว่าก็พอดีเกียงอุยยกฐานล่อออกมาทางหน้าค่ายก็โกรธสั่งให้ฐานเกวียนเหล็กล้อมเข้ามาทีเดียวออดกิจก็ยกฐานไล่เข้าไปเกียงอุยนั้นก็ล่อไปทางที่ขุดคูดักเข้าไว้แล้วซึ่งตีแตะปิดปากครูเอาดินหญ้ามาเกลี่ยไว้เป็นอันดีแล้วเนี่ยออดกิจกับแง่ตันน่ะไม่ได้สำคัญเลยว่าที่นั่นเป็นคูที่เขาขุดดักตนเข้าไว้เพราะน้ำค้างที่ลงน่ะอากาศเย็นจัดแลดูขาวโพลนเป็นนาเกลือไปหมดน้ำค้างปิดอยู่เป็นปึกอยู่ฉะนั้นก็ไม่รู้หรอกก็เร่งฐานเกวียนเหล็กและฐานม้าฐานเดินเท้าล้อมระดมเข้าไปทีเดียวก็ตกลงไปในคูกลของขงเบ้งนั้นทั้งสิ้นเลยฐานเกวียนเหล็กซึ่งเหลืออยู่ก็ถอยกลับมาค่าย
กวนหินเตียวเปล่าก็เข้ารบต้านหน้าไว้ให้ฐานเอาเกาทันระดมยิงเกียงอุยกับม้าใต้เตียวเอ็กก็ยกฐานเป็น3ทางรบสกัดหลังเข้ามาม้าใต้เห็นแง่ตันปีนขึ้นมาจากคูได้ม้าใต้ก็ควบม้าเข้าจับแง่ตันได้กวนหินเห็นออดกิจคลานขึ้นมาจากคูเช่นนั้นก็ควบม้าไล่เข้าไปเอาดาบฟันออดกิจคอขาดกระเด็นถึงแก่ความตายแล้วก็ได้ไล่ฆ่าฟันฐานเมืองเสเกียงล้มตายแตกตื่นกระจัดกระจายกันไปทีเดียวม้าใต้นั้นก็เอาตัวแง่ตันมัดพันธนาการเข้ามาให้แก่กงเบ้งกงเบ้งค่อยทหารเข้าไปแก้มัดเสียแล้วก็แต่งโต๊ะเชิญให้แง่ตันเสพสุราพูดจาเกลี้ยกล่อมโดยดีเป็นอันมากจนทั้งกงเบ้งเห็นว่าแง่ตันเนี่ยรู้คุณอ่อนน้อมต่อตนแล้วก็จึงว่าพระเจ้าเล่าเซียนเชื้อพระวงศ์พระเจ้าเยี่ยนเต้รับสั่งให้เราไปกำจัดไอ้พวกโจรศัตรูราชสมบัติตัวท่านเนี่ยจงกลับไปทูลพระเจ้าเปียดลิเกียรติเถอะว่าจะได้ผูกพยาบาทเราเลยเพื่อจะได้เป็นไมตรีต่อกันสืบไปนี่ผมเบ่งกระทำเช่นนี้คือต้องทำไมตรีไว้เพื่อไม่ให้เป็นศึกในภายหลังขึ้นเหมือนอย่างที่ได้กระทำมาแล้วกับเมืองหมันอ๋องคือเบ้งเฮกพระเจ้าเตียนลิเกียรติแห่งเสเกียงนี่เป็นบ้านอื่นเมืองไกลเลยเรียกว่าคนละประเทศว่างั้นคงเบ้งเกลี้ยกล่อมเป็นอันดีแล้วก็จัดแจงทหารและเกวียนเครื่องศาสตราวุธซึ่งยึดไว้ได้ทั้งสิ้นมอบคืนให้สิ้นเลยคืนไปจนหมดแง่ตันก็ยินดีก็ได้ฟังคำพูดคำจาที่ดีโดยทุกประการตนเองเขาก็ไว้ชีวิตปล่อยให้มาเช่นนี้ก็คำนับราคงเบ้งพาฐานกลับไปเมืองเสเกียงเลยคงเบ้งเมื่อได้ชัยชนะแล้วนี่ขจัดศึกด้านนี้สำเร็จแล้วค่อยทหารถือหนังสือแจ้งเนื้อความไปกราบทูลพระเจ้าเหล่าเสียนณเมืองเสฉวนแล้วก็จัดทหารออกเป็น3 กองให้กวนหินเตียวเปากับอุยเอียนเป็นทัพหน้าคงเบ้งเป็นทัพหลวงรีบเคลื่อนทัพกลับไปยังยุทธภูมิเขากิสานอีกเพื่อจะดำเนินการยุทธกับโจจินกันต่อไปทีนี้หันไปกล่าวทางฝ่ายโจจินตั้งแต่ได้ให้หนังสือไปเมืองเสเกียงให้เสเกียงมาตีเสฉวนจนนั่งคงเบ้งต้องถอยไปช่วยเอาก็ให้ทหารไปสอดแนมดูทางค่ายคงเบ้งอยู่มิได้ขาดครั้นรู้ว่าคงเบ้งทิ้งค่ายไปซะแล้วก็เพื่อยกไปรบกับทหารเมืองเสเกียงดังกล่าวแล้วโจจินขุนพลร่วมแส่ก็มีความยินดีนะกุยห้วยก็จึงว่าแกโจจินว่าคงเบ้งนี้เห็นจะต้องเสียทีแก่ทหารเมืองเสเกียงอันเข้มแข็งเสียแล้วเป็นมั่นคงจำเราจะให้ฐานยกไปรบกระนาบจึงจะชอบโจจินได้ฟังก็เห็นด้วยละก็จึงสั่งจัดการให้โจจุ้นคุมฐานยกไปตีค่ายคงเบ้งทหารซึ่งรักษาค่ายอยู่นั้นคือคงเบ้งไปแล้วก็ตามเถอะนะแต่วางแผนการระมัดระวังรักษาค่ายตนไว้อย่างพร้อมมูลเลยโจจุ้นไปตีค่ายคงเบ้งทหารคงเบ้งที่รักษาค่ายก็ทำเป็นแพ้ทิ้งค่ายเส้นหนีไปโจจุ้นก็ไล่ตามไปถึงทางน้อยแห่งหนึ่งก็เห็นอุยเอียนคุมทหารมาสกัดทางอยู่อุยเอียนก็ร้องด่ามาเลยทีเดียวว่าไอ้โจรโจจุ้นมึงจะหนีไปไหนโจจุ้นควบม้าเข้ารบกับอุยเอียนด้วย3 เพลงเท่านั้นเองอุยเอียนนี่ยอดทหารเสือฝีมือดียิ่งคนหนึ่งเรียกว่าฐานรุ่นเก่าที่เหลืออยู่เนี่ยก็มีจูล่งอุยเอียนเนี่ยอุยเอียนเอาดาบฟันถูกโจจุ้นแม่ทัพของท่านขุนพลร่วมแส่ตกมาตายอีกคนนึงคือจูจ้านคุมฐานหนุนโจจุ้นไปภายหลังก็ไปพบ
เตียจูโล่งหยุนยืนมาขวางทางอยู่จูโล่งไม่ด่าจูโล่งไม่ด่าควบม้าเข้าไปรบเอาทวนแทงถูกจูจ้านตกม้าตายเลยคือไม่ได้บอกว่ากี่เพลงก็หมายความว่าคงไม่ทันได้รำเพลงพอเห็นหน้าก็ควบม้าพรวดเข้าไปทวนแทงตายเลยทีนี้โจจิงกับกุยห้วยที่ยกทัพตามมาภายหลังเนี่ยรวดทัพหน้าโจจุ้นกับจูจ้านเนี่ยเป็นอันตรายไปแล้วทั้งสองคนก็ยกฐานจะกลับค่ายสิก็พอดีกวนหินเตียวเปล่าสองลูกชาติเสือยกมาถึงเขาก็ขับฐานเข้ารบล้อมรบโจจิ้งเป็นสามารถโจจิ้งกับกุยห้วยเห็นด้วยกำลังก็ควบมาฟันฝ่าจากที่ล้อมหนีข้ามฟากไปหนีได้พ้นแล้วก็แต่งหนังสือให้ฐานถือขึ้นไปยังเมืองลกเอียงคือตอนนี้พระเจ้าโจยอยเสด็จมาประทับอยู่ที่เมืองลกเอียงแล้วฮูโตนเป็นเมืองหลวงนั้นไม่ได้อยู่เพราะสร้างลกเอียงไว้ใหญ่โตสวยงามยิ่งกว่าฮูโตนะก็มาอยู่ลกเอียงมีสื่อฐานถือไปยังเมืองลกเอียงแจ้งความทั้งปวงให้แก่พระเจ้าโจยอยให้ได้ทรงทราบและขอกำลังกองทัพหนุนให้มาช่วยด้วยฝ่ายพระเจ้าโจยอยได้แจ้งความดังนั้นก็รู้ถึงความพ่ายแพ้สูญเสียเพลียงพล้ำและมิฉะนั้นจะขอกำลังกองทัพไปช่วยอย่างทำไมก็ตกใจก็ปรึกษาขุนนางทั้งปวงว่ากองทัพของเราเสียทีแก่คงเบ้งแตกหนีมาชนิท่านทั้งปวงจะคิดอ่านแก้ไขประการใดอย่างไรดีหัวหินขุนนางเก่าแก่ที่ปรึกษาคนสำคัญคนหนึ่งก็จึงทูลว่ากองทัพคงเบ้งยกมาครั้งนี้เห็นว่าใหญ่หลวงนะครั้นจะนิ่งอยู่ชนิกองทัพคงเบ้งยกล่วงเข้ามาเราก็จะทำการได้ขัดสนขอพระองค์ยกกองทัพหลวงออกไปเองเถอะขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงจะได้ตั้งใจทำราชการถวายให้สิ้นฝีมือจงหิวได้ฟังก็ทูลว่าผู้จะเป็นนายทัพนายกองทั้งปวงให้รู้จักทีเสียทีได้เอาใจบำรุงทะแกล้วทหารทั้งปวงถ้าผู้ใดมีความชอบก็ปูนบำเหน็จให้ถึงขนาดถ้ากระทำผิดก็ให้ลงโทษตามอาญาแม่ทัพอันโจจินนี้เป็นคนผู้ใหญ่เคยทำราชการมาก็จริงแต่โจจินไม่ใช่คู่มือกับคงเบ้งข้าพเจ้าเห็นทหารอยู่คนหนึ่งที่มีฝีมือเข้มแข็งและสติปัญญาคู่ควรกับฮกหลงผู้นี้อยู่แม้พระองค์จะโปรดให้ออกรบกับฮกหลงคงเบ้งผู้นี้แล้วถ้าเสียทีแตกพ่ายเข้ามาข้าพเจ้านี่แหละจะขอถวายศีรษะประกันทั้งโคตรแต่เกรงว่าพระองค์จะไม่เห็นด้วยนี่จงฮิวพูดอย่างนี้จงฮิวพูดถึงใครที่ฝีมือสติปัญญาเท่าเทียมกับคงเบ้งเนี่ยและเหตุไรจงฮิวเนี่ยกล้าถวายไม่ใช่แต่เฉพาะศีรษะของตนเองสิ้นทั้งโคตรด้วยเนี่ยนี่เอาศีรษะคนทั้งโคตรมาประกันเลยทั้งโคตรนี่ท่านให้นับตนเองเป็นกลางนับขึ้นไป3คือถ้าจะนับพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ไปปู่ทวดย่าทวดแล้วก็นับขึ้นไปอีก แล้วก็นับลงมา3เอาลูกหลานเหลนว่างั้นเถอะนี่เป็น7ทั้งโคตรเนี่ยนะครับพระเจ้าโจยอได้ฟังจงหิวกราบทูลเข้มขันดังนี้ก็ตรัสว่าบัดนี้คงเบ้งทำการกำเริบได้ทีอยู่แล้วก็แม้ว่าท่านเห็นผู้ใดจะอาสาออกทำการได้นะก็ว่าออกมาให้แจ้งเถอะเราน่ะมิได้ขัดจงหิวก็ทูลว่าอันขุนนางผู้ใหญ่ในเมืองเสฉวนนี้
ข้าพเจ้าก็มิได้เห็นผู้ใดเลยนี่จงฮิวยังคงอารัมภบทต่อไปอีกข้าพเจ้าเห็นแต่สุมาอี้ผู้เดียวที่มีสติปัญญาหลักแหลมพอเจ้าชายชนะคงเบ้งได้พระเจ้าโจยอได้ฟังนี่ก็ตรัสว่าที่ท่านว่านี้ชอบนักแต่บัดนี้สุมาอี้น่ะอยู่ที่ไหนหรอกคือลืมไปแล้วพระเจ้าโจยอลืมสุมาอี้ไปแล้วพระองค์เสด็จไปปลดสุมาอี้ออกเป็นไพร่ให้กลับไปอยู่เป็นไพร่ทำมาหากินอยู่ถิ่นเดิมลืมไปแล้วมาบัดนี้ถามว่าอยู่ไหนอยู่ตำบลใดจงหิวก็ทูลว่าข้าพเจ้าได้ยินข่าวว่าสุมาอี้ไปทำมาหากินอยู่ณที่เมืองอ้วนเสียพระเจ้าโจยอได้ฟังดังนั้นก็แต่งหนังสือฉบับหนึ่งเป็นใจความว่าตั้งให้สุมาอี้เป็นขุนนางเหมือนแต่ก่อนแล้วให้จัดแจงทหารยกไปณเขากิสารบรรจบกับกองทัพหลวงณเมืองเตียงอันจะได้ยกไปทำศึกกับขงเบ้งนี่ใจความหนังสือรับสั่งเป็นชนิดและทหารรีบถือหนังสือนี้ไปให้สุมาอี้ณเมืองอ้วนเสียเป็นอันว่าบัดนี้สุมาอี้ได้เกิดใหม่ละต้องว่ากันอย่างนี้เลยจากแผนการก็เอาละว่าขงเบ่งกระทำที่จนสุมาอี้ซบเซาไปเลยถูกถอดเป็นไพร่ไปแต่นี่ยังดีนะที่มีคนเห็นความสามารถอยู่เปรียบดังเพชรถึงจะไปตกจมดิโคลนเลนที่ไหนอย่างไรประการใดก็ตามเถอะก็จะมีผู้เห็นความมีค่าของเพชรนั้นอยู่จงหิวยอมถวายศีรษะทั้งโคตรเป็นประกันพระเจ้าโจยอยผู้ลืมไปแล้วซึ่งท่านก็เป็นเช่นนั้นผู้เป็นใหญ่เป็นโตท่านก็จะลืมอะไรของท่านได้ง่ายๆอยู่ก็ให้นึกขึ้นมาได้เหมือนกันมีรับสั่งแต่งตั้งกันละเอาละสุมาอี้จะได้ออกศึกละทีนี้กล่าวข้างฝ่ายของเบ้งยกกลับมาถึงเขากิสารด้วยความปรีชาญาณในสติปัญญาขณะที่ไปทางนู้นวางแผนการไว้พอดิบพอดีละทางนี้ก็ด้วยว่าหกหลงจะส่งคนสอดแนมเขาไว้ทุกประการข่าวสารนี่เป็นที่สำคัญอย่างที่สุดจะต้องรับรู้รับทราบเหตุการณ์ต่างๆนานาทั่วไปอยู่ทุกขณะนี่ท่านต้องเป็นเช่นนี้สำคัญที่สุดคือข่าวสารทั้งปวงการสื่อสารและจะต้องได้ข่าวที่เรียกกันว่าเป็นข่าวอันแท้จริงด้วยจึงสามารถบทขยี้โจจินได้ทั้งที่ตัวเองไม่อยู่คงเบ้งนี่ยกกลับมาถึงเขากิสารจึงได้รู้ว่าโจจินแตกหนีไปแล้วก็ยินดีให้ฐานยกเข้าไปตั้งอยู่ในค่ายโจจินเลยก็พอดีฐานเข้ามาบอกว่าลิเงียมซึ่งอยู่ในเมืองเต็งอันได้ส่งลิอองผู้เป็นบุตรมาหาท่านคงเบ้งก็สะดุ้งใจทีเดียวว่าเห็นกองทัพเมืองกังตังจะยกมาตีเมืองเสฉวนเสียละกระมังนี่คงเบ้งประมาณการล่วงหน้าก่อนอย่างนี้เลยจะถูกผิดประการใดมิแจ้งละก็เรียกหาตัวลิอ๋องเข้ามาแล้วก็ถามว่าท่านมาดุธุระอันใดลิอ๋องก็บอกว่าข้าพเจ้ามาหาท่านบัดนี้ด้วยเรื่องเบ้งตัดนี่ซึ่งไปอยู่กับพระเจ้าโจผีแต่ก่อนนั้นน่ะด้วยเป็นความจำใจต้องไปอยู่คือตอนนั้นเราปีจะสั่งตัดหัวเบ้งตัดท่าเดียวล่ะโจผี
เห็นว่าเบ่งตัดเป็นคนมีสติปัญญาจึงเอาทรัพย์สินสิ่งของให้ไปเป็นอันมากแล้วตั้งเบ่งตัดให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ไปรักษาเมืองทรงหยงครั้นโจผีล่วงรับไปแล้วเบ่งตัดโจยอยได้สมบัติขุนนางทั้งปวงชวนกันริษยาเบ่งตัดเป็นอันมากเบ่งตัดก็ไม่มีความสุขคิดถึงพระคุณท่านซึ่งเคยทำการร่วมกันมาแต่ครั้งก่อนนั้นจึงได้ว่ากับข้าพเจ้าว่าได้ทำความผิดแล้วก็จะขอทำการแก้ตัวใหม่แม้มหาอุปราชโปรดให้แล้วก็ให้ยกไปตีเอาเมืองเตียงอันเถิดเบ่งตัดจะยกฐานเมืองทรงหยงหนึ่งเมืองซินเสียหนึ่งเมืองกิมเสียงหนึ่งบรรจบกันเข้าไปตีเมืองลกเอียงแทนคุณมหาอุปราชให้จงได้นี่อันเมืองเตียงอันนี่เป็นเมืองสำคัญทีเดียวคงเบ้งได้ฟังความเช่นนี้ก็ยินดีนะไม่ใช่ความที่ตนสะดุ้งใจคิดว่ากังตังยกทัพมาตีเสฉวนนี่กลับเป็นข่าวดีเรียกว่าศัตรูกลับมาเป็นมิตรว่าอย่างนี้เถอะข้าเก่าที่เอาใจออกหากไปแล้วสำนึกได้ยอมกลับเข้ามาสามิภักดิ์ตามเดิมและโดยประการสำคัญได้กำลังอีกตั้ง3 เมืองอย่างเนี้ยถ้าตีเมืองเตียงอันได้ด้วยนี่ก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งคงเบ่งก็ปูนบำเหน็จให้แก่ลีอ๋องผู้นำข่าวดีมาแจ้งเนี่ยเป็นอันมากทีเดียวละและในขณะนั้นฐานคอยเหตุก็เนื้อความมาแจ้งแก่คงเบ้งทีเดียวเนี่ยคงเบ้งมีฐานคอยเหตุฐานคอยเหตุฐานสอดแนมเหล่านี้มากฐานคอยเหตุเข้ามาแจ้งข่าวแก่คงเบ้งว่าบัดนี้โจยอยได้มีหนังสือรับสั่งไปแต่งตั้งสุมาอี้เป็นขุนนางผู้ใหญ่และให้ยกกองทัพมาบรรจบกันกับโจยอยณเมืองเตียงอันนี่ไงคงเบ้งได้ฟังทนตกใจสะดุ้งทีเดียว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 